แบตเนี่ยตอนที่ผมชาร์จอยู่ที่ร้านนะครับแล้วก็มาถึงตอนเช้าอยู่ท้ายรถผมนะวัดแรงดันมันก็มีปกตินะครับ12โวลต์คราวนี้ผมใส่รถภรรยาเนี่ยใส่รถภรรยาค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาตอนกลางคืนใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันอยู่ว่าเขายังปรากฏแรงดันไหมขอให้ไม่ช็อตนะครับเดี๋ยวเราวัดดูแบตเหลือ0โวลต์แบบนี้จำสตาร์ทไม่ได้นะรถผิดปกตินะครับรถผิดปกติหรือแบตเตอรี่มีปัญหาซึ่งมันจะเป็นไปได้ไงเพราะว่าแบตใหม่นะแบตเหลือ0โวลต์ลง0โวลต์อีกแล้วแสดงว่าอันนี้คือจำสตาร์ทไม่ได้อยู่ดีนะครับมันแปลกมากเลยนะครับแบตเหลือถ่ายเห็นตัวนี้นะเห็นแล้วแบตเหลือ0โวลต์แบบนี้ผมว่าต้องเช็คระบบรถนะครับเพราะว่าสัญญาณการขโมยเนี่ยต่อให้เขากินเนี่ยผมเพิ่งมาใส่เมื่อวานนะเมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหมครับผมมาใส่ผมมาใส่เมื่อวานวันอาทิตย์นะอาทิตย์ประมาณสัก11 นาฬิกาแล้วตอนที่ผมเก็บแบตไว้ท้ายรถผมเนี่ยผมชาร์จแบตคือวันเสาร์ตอนกลางคืนทั้งคืนผมเก็บไว้ท้ายรถผมเขาก็ปรากฏแรงดัน12โวลต์อยู่พอเอามาใส่รถเนี่ยนะครับพอเอามาใส่รถนะปรากฏว่าแบตเหลือ0โวลต์ผมไม่เคยเห็นแบตข้ามคืนเหลือ0โวลต์นะครับหรือว่ารถมีอะไรช็อตนะครับมีอะไรที่มันมีปัญหานะครับมีอะไรที่มีปัญหาทำให้กินแอมป์นะครับเราจะต้องตรวจสอบว่ามันมีสายไฟอะไรลัดวงจรหรือเปล่าครับแบบนี้คือจำสตาร์ทไม่ได้นะแบต0โวลต์นี่อันตรายสายไฟนะไม่ได้เลยนะครับสายไฟจะไม่ได้อันนี้ก็คือแบตเหลือ0โวลต์นะท่านผู้ชมดูนะเนี่ยผมปรับมิเตอร์นะครับผู้ช่วยช่างภาพของเราเองนะอันนี้ผมปรับมิเตอร์นะครับนี่นะวัดที่ขั้วแบตเลยนะครับดูนะลูกเป็ดชมนะลูกเป็ด2ที่ตัวเลขนี้ด้วยนะโอเคแบตเหลือ0โวลต์นะครับ 0.4 โวลต์เนี่ยวัดมือผมเนี่ยยังมีแรงดันอยู่ประมาณนี้วัดมือผมนะเนี่ยแต่วัดแบตนี้เหลือ0นะมาดูแบตผมนะครับมาดูแบตผมที่เราจะกลับมาจำนะมาเดี๋ยวถ่ายรถพ่ออันนี้รถใครคะรถพ่อค่ะอยู่ตรงนี้นะแบตสีฟ้านะครับสวยไม่ต้องเอาเข้ามาก็ได้เดี๋ยวมือถือตกให้อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมือถือตกไปเดี๋ยวพ่อจะวัดแบตพ่อนะแบตตัวนี้ก็ประมาณ40แอมป์นะครับเป็นแบตลูกเล็กนะครับของค่าย GS แบตเตอรี่ใช่ไหมครับดูนะดูนะต้องส่งไปทางนี้เพราะกล้องมันส่องแค่ตรงนี้เพราะกล้องมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมวัดแรงดันให้ดูต้องทำให้มันผมวัดแรงดันให้ดูครับถ้าเลยไฟมันจะมองไม่เห็นมันจะอยู่ประมาณ14โวลต์นะครับถ้าระบบไดชาร์จปกติเขาชาร์จที่18โวลต์เลยชาร์จสูงมากนะครับ19ใช่เครื่องนี้ชาร์จแบตได้สูงมากคือกำลังชาร์จเขาสูงมากชาร์จได้สะใจบริสุทธิ์บรรลักเลย18-19โวลต์เนี่ยกำลังอัดสูงนะครับตัวนี้ไดชาร์จทำงานดีนะครับเนี่ย18-19โวลต์เลยคือก็อัดเต็มที่กินแอมป์เข้าไปนะครับแต่ปกติกระบะผมเนี่ยจะชาร์จประมาณ14โวลต์นะแต่แบต Honda City เนี่ยจะชาร์จอยู่ประมาณ18-19โวลต์นะครับย้อนกลับมาที่เครื่องนี้นะครับแบตเหลือ0โวลต์นะครับแบตคุณแม่แปลกมากเลยผมแปลกใจมากเลยคุณแม่นะอันตรายนะแบบนี้นะอันตรายนะครับแบบนี้ผมว่าอาจจะต้องตรวจรถก่อนนะครับหรือหนูอาจจะกัดสายไฟแล้วช็อตกันเพราะว่าอย่างรถของตัวเนี้ยนะครับไม่น่ามีหนูนะมีหนูจะเข้าไปกัดสายไฟแล้วทำให้ไฟเนี่ยมันลัดวงจรได้หรอมันอาจจะสายไฟช็อตลงโพรงนะครับวิธีการที่ผมจะตรวจสอบคือวิธีการที่ผมจะตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยคือผมจะปลดขั้วลบกับขั้วบวกออกก่อนนะครับแล้วก็ผมจะวัดดูความต้านทานของสายไฟบวกกับไฟลบเนี่ยว่ามันมีสายไฟช็อตถึงกันไหมนะครับผมว่าน่าจะมีระบบที่แอบช็อตลงกราวอยู่ครับขันขั้วลบออกก่อนก็ได้นะครับขันขั้วบวกก่อนก็ได้ขั้วบวกก่อนจะดีนะครับขันขั้วบวกก่อนอันนี้รถมีปัญหาแล้วนะแบตเหลือ0โวลต์เนี่ยผมไม่เคยเจอนะทางที่ชาร์จเต็มนะส่วนรถผมเนี่ยผมชาร์จไว้แค่ข้ามคืนเองนะชาร์จประมาณ6ชั่วโมง7ชั่วโมง
1 แอมป์ 7 ชั่วโมงก็สตาร์ทรถติดแต่ว่าของภรรยาตัวเนี้ยสตาร์ทไม่ได้นะครับแถมจอดข้างคืนจอดรถแค่ข้ามคืนเอามาใส่รถนะแบตเหลือ0 โวลต์นะครับอันนี้มีความผิดปกติมากนะครับวิธีการคือเดี๋ยวผมจะวัดวิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะวัดความต้านทานของสายไฟนะครับว่าสายไฟนะมันมีการช็อตอะไรยังไงบ้างครับผมก็ตั้งย่านตรงนี้นะครับตั้งย่านไดโอดตรงนี้นะหนูถ่ายน่าจะเอาขันตรงกล้องมาไม่หรอกคนถ่ายนี่แหละอันนี้7 นาทีแล้วอันนี้คือช็อตถึงกันใช่ไหมครับเดี๋ยวผมวัดระหว่างขั้วลบนะครับวัดขั้วลบของสายไฟเลยกับขั้วบวกมีสายไฟช็อตกันจริงๆครับท่านผู้ชมมาดูนะครับลูกเป็ดเห็นนี้ไหมนี่เราเรียกว่าสายไฟเห็นค่ะอันนี้เราเรียกว่าขั้วลบอันนี้ขั้วลบนะครับของแหล่งจ่ายมันจะผูกกับตัวถังไว้นะครับอันนี้เราเรียกว่าไฟบวกนะครับไฟบวกสัญลักษณ์คือในวงจรเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับไฟบวกเนี่ยจะวิ่งจากไฟบวกนะครับวิ่งไปทำงานนะครับต่างๆแล้วมาจบกระบวนการที่ขั้วลบแต่ก่อนที่มันจะวิ่งมาเนี่ยมันจะผ่านตัวถังมานะครับผ่านตัวถังมานะครับหรือผ่านสายไฟมาเนี่ยสุดท้ายจะมาลงกราวที่ตรงนี้นะครับสภาวะขั้วลบเนี่ยจะดูดไฟบวกเข้าหานะครับก็คือมันจะมีการไหลเวียนประจุก็มีการดูดดึงหรือไฟบวกแต่มันวิ่งมาอย่างที่เราเข้าใจคือไฟบวกมันจะวิ่งมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยขั้วลบเนี่ยมันเป็นคนดูดมาเขาเรียกว่าไฟดูดนะครับขั้วลบของแรงจ่ายเป็นตัวดูดไฟมานะครับคราวนี้เครื่องของแม่เนี่ยมันผิดปกติยังไงรถของแม่เนี่ยเปรียบเสมือนกับถ้าพูดง่ายๆก็เปรียบเสมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งตอนนี้พอพบความผิดปกติคือรถแม่เนี่ยจากแบตเตอรี่เนี่ยเราวัดที่ขั้วนะครับผมวัดที่ขั้วของแบตเตอรี่แม่ถ้าช็อตถึงกันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าอันนี้คือช็อตถึงกันนะครับเนี่ยคือช็อตนะเนี่ยช็อตนะแต่แม่ล่ะแต่ดูของแม่ดูสิครับพ่อวัดขั้วลบของแม่ขั้วลบก็คือโครงเนี่ยโครงเราของแม่สิขั้วลบของแม่วัดเทียบกับขั้วบวกเราของแม่หน่อยนี่ครับมันช็อตอยู่ครับมันช็อตอยู่ช็อตครับใช่มีสายไฟช็อตอยู่รถแม่มีสายไฟช็อตอยู่แต่ไม่รู้ว่าสายไหนใช่นี่พ่อก็ต้องไปให้ช่างทำให้ใช่นี่พ่อไม่ได้วัดขั้วบวกนะนี่พ่อไม่ได้วัดแบตเตอรี่เลยนะเห็นไหมพ่อไม่ได้วัดแบตเตอรี่นะพ่อมาวัดที่สายไฟเนี่ยเห็นไหมมันมีประจุค้างไหมในระบบเนี่ยผมคลายประจุแล้วนะเนี่ยไขควงนะครับอดทนนะครับอดทนนะเดี๋ยวมีรางวัลให้ไขควงนะเป็นโลหะสามารถคลายประจุไฟฟ้าได้นะครับผมคีบขั้วลบนะครับกับขั้วบวกเลยนะเนี่ยตรงนี้แต่เป็นขั้วลอยของรถนะไม่ใช่ขั้วแบตนะขั้วแบตตอนนี้ไม่มีความหมายแล้วมันกลายเป็น0 โวลต์ถ่ายใกล้ๆเลยตอนนี้ผมคลายประจุแล้วนะเดี๋ยวทุกท่านจะสงสัยว่ามันเกิดจากไฟค้างในระบบไหมนะครับกรณีที่ไฟค้างในระบบเนี่ยกรณีถ้าไฟค้างในระบบเนี่ยวัดความต้านทานมันจะกลายเป็น0 โอห์มแต่อันนี้ผมคลายประจุแล้วคราวนี้ผมทำให้ดูว่ารถของภรรยาผมเนี่ยมันมีการช็อตลงกราวอยู่นะครับอยู่ที่18 โอห์มนะครับอยู่ที่กี่โอห์มครับย่านโอห์มปี๊บขึ้นตัวนั้นอยู่ที่กี่โอห์มเดี๋ยวผมตั้งที่200 โอห์มนะครับแม็กนะอันนี้คือช็อตถึงกันจะได้0 โอห์มนะครับประมาณนี้นะช็อตกี่โอห์มครับดูนะช็อตอยู่ที่13 โอห์มระหว่างไฟบวกกับไฟลบรถคันนี้รถแม่เนี่ยตอนนี้มีสายไฟที่ช็อตกันอยู่ซึ่งเราจะต้องตามรอยหานะเราไม่รู้ว่ารถเขาช็อตตรงไหนอะไรยังไงช่างทำดีกว่าใช่เดี๋ยวพ่อทำเองได้เดี๋ยวพ่อมาไล่ให้แต่ว่าช่างทำจะดีกว่านะช่างทำจะดีกว่าใช่ ซึ่งไฟบวกของขั้วตรงนี้คือไฟบวกเนี่ยจะไม่ช็อตถึงกันนะครับจะไม่ช็อตถึงกันไม่ว่ากรณีไหนๆนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับในสภาวะที่ผมเข้าใจเนี่ยความต้านทานของขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้จะสูงมากนะจะไม่มี0 โอห์มเป็นแน่เพราะอะไรนะครับนั่นเพราะว่ารถเนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งเป็นโหลดนะครับตัวขั้วแบตเตอรี่เนี่ยนะครับมันจะต่อไปกล่อง ECU ต่อไปกล่องควบคุมเดือนไม้นะครับต่อไประบบแอร์หน้ากากวิทยุอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็เวลาเราบิดกุญแจเนี่ยไฟมันถึงจะจ่ายเข้าระบบหมดนะครับจะไม่มีการช็อต0 โอห์มเครื่องนี้จะต้องตรวจเช็คอะไรนะครับจะต้องตรวจเช็คว่ามีไฟจุดไหนที่เขารั่วลงกราวอยู่เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีไฟรั่วลงกราวอยู่นะครับประมาณนั้น
เดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปรายงานภรรยานะครับรายงานด้วยคลิปเนี่ยแล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแกะแบตตัวนี้ออกเลยนะครับแล้วก็ไปชาร์จมาอีกทีแล้วก็กลับมาดูที่ตัวรถอีกทีเพราะยังไงถ้าช็อตแบบนี้มันจะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีปัญหานะครับประมาณนั้นนะ 3 days later ผมก็ได้ทดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่รถคุณภรรยาผมเนี่ยนะครับผมนำแบตที่ผมชาร์จเนี่ยไปใส่นะครับปรากฏว่าทิ้งไว้ข้ามคืนแรงดันตกเป็น0 โวลต์นะครับวัดที่ขั้วแบตเตอรี่ของคุณภรรยาที่รถเนี่ยนะครับปรากฏว่าโอห์มต่ำนะครับที่15 โอห์มนะครับคราวนี้ผมก็เลยสงสัยว่ามันเป็นที่แบตเตอรี่ไหมนะครับผมก็เลยนำแบตที่ลูกของคุณภรรยาเนี่ยที่ผมชาร์จเต็มเนี่ยนะมาทดสอบสตาร์ทตัวกระบะนะครับ Suzuki Carry นะอันนี้เป็นแบตรถผมนะครับจากที่ผมลงคลิปเมื่อ8 เดือนที่แล้วนะครับซื้อมาเมื่อปี66นะครับเดือน9นะก็ตัวนี้นะครับยังสตาร์ทติดดีนะครับยังใช้ดีนะครับสภาพก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับของ FB นะครับยังใช้ดีนะครับตัวนี้นะใช้ดีทุกยี่ห้อนะครับตัวนี้นะครับผมก็ได้ทดลองเอาแบตนะครับมาใส่นะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับเพื่อกำจัดตัวแปรว่ามันเป็นที่แบตเตอรี่ไหมอะไรยังไงนะครับประมาณนั้นนะครับมาลองดูกันนะครับแบตเตอรี่ลูกเดิมเลยนะลูกของคุณภรรยานะครับจะได้หมดข้อกังขาไปนะครับ3 2 1นะครับสตาร์ทติดปกตินะครับแสดงว่าไม่ได้เป็นปัญหาที่แบตเตอรี่นะครับเป็นที่วงจรรถของคุณภรรยาเลยนะครับผมว่าอาจจะหนูกัดสายอะไรแบบนั้นนะครับตัวนี้นะก็ติดปกตินะครับติดปกตินะครับตัวนี้ผมชาร์จจนเต็มแล้วนะครับแต่ถ้านำไปใส่รถคุณภรรยาเนี่ยทิ้งไว้ข้ามคืนแบตหมดอีกเหมือนเดิมนะครับนั่นเพราะว่าความต้านทานของสายขั้วบวกขั้วลบเนี่ยเรียกว่าโอห์มต่ำนะครับมันมีสายไฟขั้วบวกที่ช็อตลงกราวอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาสาเหตุกันนะครับตอนนี้ก็สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับตอนนี้หมดปัญหาไปหลังจากที่ผมได้ตรวจละเอียดแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอห์มอยู่ประมาณ47 โอห์มนะครับตัวนี้คือขั้วลบนะแต่ว่าขั้วบวกผมไม่ได้ต่อนะครับตัวนี้โอห์มอยู่ประมาณ47 โอห์มนะครับมันจะมีรั่วหลายจุดนะครับก็จะมีอยู่ข้างหลังนะครับพวกสายไฟเขาเรียกว่าสวิตช์ฝาท้ายนะครับมันเป็นตะกันนะครับก็ไปจัดการแล้วก็ปรากฏว่าโอห์มขึ้นนะครับโอห์มขึ้นมา47นะครับผมก็ได้ถอดรีเลย์เหล่านี้นะดูเช็คนะครับว่าถอดเช็คดูเนี่ยปรากฏว่ารีเลย์เนี่ยไม่ได้ช็อตนะครับไม่ได้ช็อตเลยนะครับก็เลยสงสัยว่าตำแหน่งฟิลเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยตำแหน่งฟิลเนี่ยมันจะทำหน้าที่ขั้นวงจรไฟแบตเตอรี่นะครับเข้าไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเฮดนะครับอาจจะเป็นชุดไฟหน้านะครับเฮดไรท์เฮด L เฮดอันนี้ไฟหน้าซ้ายไฟหน้าขวาโดมนะครับอาจจะเป็นไฟห้องโดยสารระบบ ATS นะครับน่าจะเป็นไฟเกี่ยวกับไฟเบรกนะครับอะไรแบบนี้ไฟฮอร์นนะครับไฟแตรไฟสัญญาณการขโมยไฟ EFI ไฟแอร์นะครับแล้วก็ระบบแฟน1แฟน2แล้วก็ระบบแมกเนตคลัตช์นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดหลักนะครับก็ผมก็เลยสงสัยว่าหรือว่าห้องโดยสารมันมีการช็อตหรือเปล่าผมก็เลยจะถอดฟิลโดมนะครับถอดออกนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับเนี่ยปรากฏว่าเขาช็อตอยู่47นะเดี๋ยวเราถอดฟิลนะครับถอดฟิลโดมก็คือตำแหน่งที่3นะตัวที่3ก็คือตัวนี้นะครับตัวที่3นะครับเดี๋ยวถอดเข้าไปตำแหน่งที่3นะถอดออกมาปึ๊บครับ
ตัวที่3นี่นะฟิลนะครับจริงๆดำกว่านี้อีกนะแต่ว่าอันนี้ผมถอดออกมาขัดแล้วนะครับแต่ฟิลไม่ได้เสียนะหลังจากที่ถอดฟิลออกนะครับฟิลโดมนะเราวัดดูความต้านทาน OL เลยนะครับเนี่ยความต้านทาน OL นะกราวถึงกราวนะครับกราวถึงกราว0 โอห์มนะครับกราวถึงกราว0 โอห์มนะครับกราวถึงกราว0 โอห์มนะครับไฟบวกนะครับ OL เลยนะครับOL นะครับจับดีแล้วนะเนี่ยจับดีแล้วนะครับจับตรงนี้ก็ได้นั่นแสดงว่าไฟเกี่ยวกับพวกชุดห้องโดยสารเนี่ยมีปัญหานะครับไฟเกี่ยวกับพวกห้องโดยสารอาจจะเป็นชุดเรือนใหม่นะครับหรืออันนี้นะครับตอนผมก็ได้ตัดโหลดก็คือที่จุดบุหรี่ออกแล้วนะครับที่จุดบุหรี่นี่ก็อันตรายนะสำหรับเด็กบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเด็กทำการกดไปเนี่ยแล้วพ่อแม่ไม่ได้สังเกตนะครับระวังมันจะจุดบุหรี่ตลอดเวลานะอันตรายตัวนี้ที่รถกระบะผมเอาออกแล้วนะก็จะมีตัวนี้นะครับที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็คือไฟโดมนะครับไฟโดมมันจะมีอยู่3ตำแหน่งนะครับไฟโดมจะมีอยู่3ตำแหน่งก็คือตำแหน่ง on off แล้วก็ door ตำแหน่ง on เนี่ยก็คือจะเปิดตลอดเวลาตำแหน่ง off เนี่ยนะครับก็คือจะปิดเลยแต่ส่วนตำแหน่ง door เนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อจะเปิดไฟตัวนี้ก็ต่อเมื่อเราเปิดประตูนะครับผมสังเกตว่าภรรยาผมเนี่ยได้สับมาออนนะครับนั่นหมายความว่าภรรยาผมได้เปิดไฟตลอดเวลาจึงทำให้แบตหมดนั่นเองนะครับอาการนี้ก็คือไม่ได้เกิดจากสายไฟลัดวงจรแต่เป็นการเปิดโหลดให้ทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจากออนนะตอนแรกเป็นออนใช่ไหมเพราะว่าภรรยาเขาเปิดไฟตรงนี้มันเป็นน่าจะเป็นหลอดไส้ครับเขาเปิดไฟเนี่ยเขาออนใช่ไหมครับผมมาออฟนะครับออฟนะคราวนี้เดี๋ยวเราไปใส่ฟิลนะครับเดี๋ยวเราก็วัดดูครับเดี๋ยวเราใส่ฟิลนะครับใส่ฟิลเข้าไปนั้นผมออฟแล้วครับเนี่ยโอห์มขึ้นเป็นนานๆแล้วนะครับโอห์มขึ้น OL นะครับเนี่ยโอห์มขึ้น OLแสดงว่าเป็นที่ภรรยาเนี่ยเปิดไฟทิ้งไว้นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้สังเกตตั้งแต่แรกแล้วก็หลอดไฟน่าจะขาดนะครับคือมันไม่สว่างนะครับมันมีคราบดำนะครับก็เดี๋ยวผมแกะทำความสะอาดแล้วก็แกะดูรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับก็ตัวนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับจบปัญหาไฟรั่วนะครับไฟรั่วเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุนะก็อาจจะเป็นหนูกัดสายอะไรต่างๆนะครับแต่ว่านะครับอย่างรถคันนี้นะครับเนี่ยสายไฟมันเป็นตะกันหมดแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นไฟ12โวลต์นะครับตัวนี้นะน่าจะเป็นกระแสสูงอยู่นะตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นมาต่อกับตัวนี้นะครับเราเรียกว่าไฟพุชสวิตช์นะครับก็เดี๋ยวผมตัวนี้ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะเอาเทปพันไว้ก่อนนะครับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะทางนะครับแต่เดี๋ยวจะต้องเช็คว่าไฟท้ายติดไหมด้วยนะครับประมาณนั้นดูนะครับตอนนี้ไฟไม่รั่วแล้วนะครับนี่ก็คือสาเหตุง่ายๆนะครับเวลาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเช็คไฟรั่วก็คือเราระบุตำแหน่งด้วยการเริ่มถอดฟิลนะครับเขาจะมีจุดมาร์กบอกนะครับของรถแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับก็คือไฟอะไรต่างๆนะครับไฟโดมเนี่ยเกี่ยวกับไฟห้องโดยสารทั้งหมดเลยนะครับไฟเรือนไม้ไฟเครื่องเสียงกลไกควบคุมเรือนไม้อะไรต่างๆนะครับไฟห้องโดยสารแล้วก็ไฟเซ็นเซอร์ประตูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับประมาณนี้10แอมป์นะครับฟิลที่เขาระบุมาก็หมดปัญหาเรื่องไฟรั่วนะครับตอนนี้นะของภรรยาก็แบตก็จะอยู่ยาวนะครับเสียดายมากนะครับ
คือภรรยาเขาต้องการเปลี่ยนนะเนื่องจากว่าลูกเก่าเนี่ยก็ใช้มาหลายปีนะครับเขาก็เปลี่ยนแต่ถ้าไม่เปลี่ยนนะผมจะเอาแบตตัวนี้ไปชาร์จแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะหมายถึงแบตก่อนหน้านี้ผมจะเอาไปชาร์จแล้วก็ทำคลิปให้นะครับเรื่องการชาร์จแบตอะไรต่างๆนะครับแบตตัวนี้เหลือ0 โวลต์2 รอบแรกรถสตาร์ทไม่ติดซื้อแบตใหม่มาจอดทิ้งไว้ประมาณ2 อาทิตย์แบตเหลือ0 โวลต์ผมเอาไปชาร์จกลับมาสตาร์ทไม่ติดผมกลับไปอีกวันว่าจะเอารถมาจำสตาร์ทกลับมาดูแบตเหลือ0 โวลต์โอ้โหเหลืออันนี้คือน่าจะเป็นรอบที่3แล้วจากนั้นกลับมาดูผมเห็นแบต0 โวลต์ก็ไปชาร์จเอากลับไปชาร์จอีกจนเต็มเลยกลับมาดูสตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติดนะเพราะว่าผมชาร์จนานจากนั้นผมก็ตามแก้ปัญหาอาการเรื่องของไฟรั่วว่าไฟรั่วเนี่ยเขาจะมาที่จุดไหนอะไรยังไงนะครับว่าใครเขารั่วตรวจพบสาเหตุว่ามันมีสวิตช์เกี่ยวกับห้องโดยสารเนี่ยไฟหลังคานะครับมันเปิดอยู่นะครับก็จึงทำให้โอห์มต่ำแต่ตอนนี้โอห์มไม่ต่ำแล้วนะครับ OL นะครับแบบนี้ถูกต้องนะครับประมาณนี้นะครับการเช็คไฟรั่วจะต้องลอยขั้วบวกออกนะลอยขั้วบวกออกแล้วว่ากราวเนี่ยไม่ต้องลอยก็ได้จากนั้นเวลาเราเช็คไฟรั่วเนี่ยนะครับเราก็เช็คที่ขั้วบวกต้องเป็นความต้านทานเป็นอนันต์นะครับเพราะว่าอะไรระบบไฟมันยังไม่เปิดเลยในรถมันไม่มีสวิตช์ที่ต่อกันอย่างแน่นอนนะครับพวกทรานซิสเตอร์พวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่ทำงานวิทยุเครื่องเสียงก็ยังไม่ได้ไฟมันจึงต้อง OL แต่ถ้าเราวัดดูแล้วเห็นโอห์มต่ำนะครับ100 โอห์มยังผิดปกติเลยนะ100 โอห์มเนี่ยเราจะต้องไปหาสาเหตุนะครับ200 โอห์มเนี่ยหาสาเหตุ300 โอห์มหาสาเหตุ400 โอห์ม 1K เนี่ยก็ยังผิดปกตินะครับรั่ว 1K เนี่ยนะครับรั่วระดับ 1K เนี่ยไฟก็หมดได้นะครับแบตหมดได้นะจะต้องไปทำการตรวจสอบตามลำดับนะครับโดยการตัดวงจรโดยการเริ่มจากการถอดรีเลย์อะไรต่างๆนะครับรีเลย์ชุดควบคุมพัดลมรีเลย์ชุดควบคุมแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกคลัตช์สตาร์ทพวกคลัตช์ไดชาร์จนะครับแล้วก็ฟิลตามจุดต่างๆนะครับเหล่านี้จะต้องตัดโหลดออกมาแล้วก็วัดตัดออกมา1 ตัวแล้วก็วัดนะถ้าไม่หายก็เสียบเข้าไปแล้วก็ตัดตัวใหม่แล้วก็วัดตัดตัวใหม่แล้วก็วัดแบบนี้นะแบบนี้นะครับก็แก้ปัญหาได้นะครับตัวนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสรุปแล้วเกิดจากความโบ๊ะบะนะครับก็คือเปิดไฟห้องโดยสารทิ้งไว้นะครับอาจจะเผลอนะครับภรรยาอาจจะเผลอนะโอเคนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ